สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมในอาร์ตมาสเตอร์ในเกมยูโทเปียอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาสอนใช้เครื่องตกปลาที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับผมเย อันดับแรกนะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือลูกบอลสำหรับใส่เครื่องตกปลานี้นะฮะมาดูวิธีทำนะฮะไปที่ม้าสีส้มเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับตรงนี้นะครับทั้ง5ลูกนี้ก็คือลูกบอลตกปลาใช้แทนไส้เดือนนะครับเราไม่จำเป็นต้องมีไส้เดือนเราใช้เจ้านี่แทนสัญลักษณ์ที่อยู่ด้านหน้าลูกบอลก็คือปกติเราใช้ไส้เดือนเล็กตกอะไรแล้วเราได้อะไรบ้างเงี้ยหรือเราใช้แบบกุ้งตกอะไรแล้วเราได้อะไรบ้างเงี้ยมันก็จะแยกตามแบบว่าอันดับขั้นอยากได้ของดีก็ต้องใช้ของเยอะหน่อยนะในการทำลูกบอลจะบอกว่าถ้าถามว่าคุ้มไหมนะฮะผมว่าคุ้มนะกับลูกบอล1ลูกที่เราทำดีกว่าไปนั่งตกเองกว่าจะได้อย่างเงี้ยของที่จำเป็นต้องใช้ก็คือลูกแก้วสีฟ้าแล้วก็ไข่มุกแตกนะครับลูกแก้วสีฟ้าหาได้จากเกาะบนท้องฟ้านะครับตอนกลางคืนส่วนไข่มุกแตกหาได้จากทะเลนะครับได้จากตัวนี้เลยนะฮะเครื่องตกปลานะครับมีที่ไหนบ้างเดี๋ยวผมจะแปะไว้รูปให้ดูเลยตามนี้เลยนะครับจะมีอยู่ทั่วทุกที่แต่ผมไม่รู้นะว่าตกแต่ละที่มันจะต่างกันไหมหรือยังไงนะก็ทุกคนก็ลองเอาลูกบอลไปหย่อนใส่แต่ละตู้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องนี้เลยพอเรากดเข้าไปนะที่เครื่องสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้นะครับมันจะเป็นรูปกุญแจล็อกหมดเลยนะครับวิธีการปลดล็อกเราให้กดที่รูปบวกตรงนี้นะครับมันจะขึ้นว่าเราต้องใช้อะไรบ้างในการปลดล็อก1ช่องนะฮะเราหามาแล้วก็กดตกลงไปเลยนะครับไม่ต้องห่วงว่าแบบว่าเราเอาของใส่ไปปุ๊บแล้วจะมีคนมาขโมยลูกบอลเราได้มันใช้แยกกันนะครับของใครก็ของมันถ้าใครยังไม่เปิดก็ไม่ได้ใช้เราเปิดแล้วก็เป็นช่องของเราทั้งหมด6ช่องแยกเป็นช่องใครช่องมันโอเคนะครับอันนี้คือผมเอามาใส่แล้วนะก่อนหน้านี้ก็จะต้องรอเวลานะประมาณ4ชั่วโมงตอนแรกวิธีการใส่เพิ่มฮะนี่กดที่รูปบวกตัวนี้แล้วก็คลิกใส่เลยนะครับก็ต้องรอเหมือนกันนะครับวิธีการแบบว่ารับลูกบอลนะฮะแบบว่าเราตกปลาเสร็จแล้วเราจะมารับที่ไหนได้บ้างก็คือรับที่เครื่องตกปลานี้นะครับแล้วก็มีเครื่องที่รับปลาได้อยู่ที่ปราสาทนะครับอันนั้นใช้สำหรับว่าเราไปรับปลาโดยเฉพาะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้วิธีใช้นะครับส่วนไอ้ลูกบอลลูกแรกนะครับที่ผมใส่ไปแล้วจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเอามาโชว์ท้ายคลิปนี้เลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย once again.